นี่ว่านี่จิ้มก่อนเนาะเอายาจิ้มได้โอ้นี่จิ้มเดี๋ยวนี่จิ้มก่อนเอายาจิ้มไม่ว่าจิ้มเร็วจิ้มเหนื่อยแน่ต่อเดียวโอ้ยเอายาจิ้มอย่า